ทิ้งแม่พิการเสียงล้อรถเข็นดังเอี๊ยดอาร์ตตามจังหวะการเคลื่อนที่บนถนนขรุขระแสงจันทร์สาดส่องเป็นเงาทอดยาวของชายวัยกลางคนที่ชื่อว่าสมานเขากำลังเข็นรถคนพิการซึ่งบนรถนั้นมีร่างของมารดาหญิงชราผอมบางนั่งอยู่สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและกังวลไม่รู้ว่าลูกชายกำลังพานางมาทำอะไรที่นี่ ลูกแม่ นี่เราจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ สมานไม่ตอบ เขาเม้มปากแน่น พยายามไม่สบตาผู้เป็นมารดา ในหัวของเขาย้อนนึกถึงคำพูดของภรรยาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา พี่สมาน ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แม่ของพี่ทั้งแก่ทั้งป่วย ฉันต้องคอยดูแลตลอดเวลา ทำงานบ้านก็ไม่ได้ ออกไปไหนก็ไม่ได้ ฉันน่ะเบื่อ เข้าใจไหม แล้วจะให้พี่ทำยังไง แม่สายหยุด เขาเป็นแม่ของพี่นะ ก็ พี่ก็ส่งไปอยู่กับพี่น้องของพี่สิ หรือไม่ก็ เอาไปทิ้งซะ คำพูดนั้นยังก้องอยู่ในหูของสมาน เขารู้ว่ามันผิด แต่ความเหนื่อยล้าและแรงกดดันจากภรรยาทำให้เขาต้องตัดสินใจที่จะพาแม่ออกจากบ้าน แต่จะพาไปไหนดีล่ะ ในเมื่อญาติพี่น้องต่างก็แยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด จึงตัดสินใจพาแม่ไปทิ้งไว้ข้างทาง รถเข็นหยุดลงที่ริมถนนสายเปลี่ยว ใกล้กับวัดป่าแห่งหนึ่ง สมานค่อยๆยกแม่ลงจากรถเข็น วางท่านนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ และบอกแม่ให้รอ เดี๋ยวเขาจะกลับมารับ แม่ แม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมารับ ลูก อย่าทิ้งแม่นะ แม่กลัว นางเนียมเอื้อมมือไปคว้าแขนลูกชายเอาไว้ด้วยความหวาดกลัว เนื้อตัวสั่นเทานายสมานสะบัดมือแม่ออก รีบหันหลังวิ่งไปที่รถ ขับออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้แม่เนียมนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในความมืด ขณะขับรถกลับบ้าน ภาพความทรงจำในวัยเด็กก็ผุดขึ้นในหัวของเขา แม่ ผมหิวข้าว อดทนอีกนิดนะลูก แม่ต้องทำงานให้เสร็จก่อน เราจะได้มีเงินซื้อข้าวกินกันนะ มารดาปลอบใจลูกชายที่กำลังร้องงอแงด้วยความหิวโหย แม่เนียมทำงานหนักตลอดทั้งวัน ทั้งรับจ้างซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน เพื่อหาเงินส่งลูกเรียน แม้จะเหนื่อยแค่ไหน เธอก็ไม่เคยบ่น นายสมานสะอื้นออกมาเบาๆ เขารู้ว่าเขาทำผิดมหันต์ แต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับไป จึงรีบขับรถกลับบ้าน และเมื่อถึงบ้าน สายหยุดก็รออยู่ที่ประตูบ้าน เมื่อเห็นสามีกลับมาเพียงลำพังจึงรีบตรงเข้ามาสอบถามทันที เป็นไงบ้างพี่ เรียบร้อยไหมจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว สมานตอบเบาๆด้วยสีหน้าที่เศร้าๆ ด้วยยังมีความสำนึกผิดอยู่บ้าง นางสายหยุดถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากนี้ไปตนและสามีจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเสียที จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าบ้านไป ทิ้งให้ความมืดและความเงียบเข้าครอบคลุม แต่ในใจของสมานเสียงร้องไห้ของแม่ยังคงดังก้องกังวาน ราวกับเป็นเสียงตอกย้ำความผิดที่เขาได้ก่อเอาไว้ 2 วันต่อมา ชาวบ้านที่ออกมาทำไร่ไถนา สังเกตเห็นว่ามีหญิงชราคนหนึ่งนอนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ข้างทาง ทีแรกก็กล้ากลัวๆไม่กล้าเข้าไปดู จนมีหลวงพ่อที่ออกบิณฑบาตเดินผ่านมาเห็นเข้า มีอะไรกันหรือโยม มีหญิงแก่คนหนึ่งนอนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้นะจ๊ะหลวงพ่อ พวกเราไม่กล้าเข้าไปดู กลัวว่าจะเป็น เป็นอะไรโยม
นี่ก็สว่างแล้วนะจะกลัวอะไรเข้าไปดูสิว่าแกเป็นใครมาจากไหนชาวบ้านทั้งชายและหญิงจึงได้เข้าไปดูใกล้ๆเมื่อรู้ว่าเป็นคนไม่ใช่ผีก็ช่วยกันอุ้มหญิงชราออกมาและพาไปยังสำนักสงฆ์ตามที่หลวงพ่อได้บอกเนื่องจากที่นั่นก็มีแม่ชีปฏิบัติธรรมอยู่จะได้ช่วยดูแลได้จากการสอบถามก็ได้ความว่าแกชื่อว่ายายเนียมลูกชายไปธุระเดี๋ยวลูกจะมารับซึ่งชาวบ้านและหลวงพ่อก็รู้ทันทีว่าลูกชายแกคงนำแกมาปล่อยทิ้งไว้แต่ไม่มีใครกล้าพูดกลัวว่าแกจะเสียใจยายระหว่างที่รอลูกมารับยายก็อยู่กับแม่ชีที่นี่ก่อนนะจ๊ะไม่ได้หรอกเดี๋ยวลูกชายฉันกลับมารับเขาจะไม่เจอยายน่ะยายต้องรอเขาตรงนั้นเอองั้นเอาอย่างนี้นะจ๊ะยายเดี๋ยวแม่ชีจะให้เด็กๆพายายไปส่งรอลูกชายนะแต่ตอนเย็นยายต้องมานอนที่นี่นะจ๊ะตกลงไหมยายยายเนียมคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบตกลงแม่ชีจึงหาที่พักให้ยายได้พักอาศัยหลบแดดหลบฝนและดูแลแกเป็นอย่างดีชาวบ้านที่มาปฏิบัติธรรมก็แวะเวียนมาทักทายพูดคุยเพื่อให้แกได้คลายเหงาแต่แกก็ไม่เคยลืมลูกชายยังคงขอออกไปรอลูกชายที่เดิมทุกวันกลัวว่าลูกชายมาหาแล้วจะไม่เจอซึ่งชาวบ้านก็เห็นใจนำแกขึ้นรถเข็นแล้วพามาที่เดิมตามที่แกต้องการแกจะรอลูกแบบนั้นทั้งวันตกเย็นก็จะมีเด็กๆวัยรุ่นในหมู่บ้านช่วยกันพาแกนั่งรถเข็นกลับสำนักสงฆ์ซึ่งก็ไม่มีใครบ่นหรือรำคาญแกเลยนานวันเข้ายายเนียมก็เริ่มรู้สึกตัวว่าแกคงถูกลูกชายนำมาทิ้งแต่ก็ยังคงมีความหวังออกไปรอที่เดิมได้แต่ชะเง้อมองทางก็ยังดีแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ยายเนียมไม่ได้ออกไปเพราะในใจรู้ดีว่าลูกคงไม่มารับแล้วยายครับวันนี้ยายไม่ไปรอลูกชายหรอครับเฮ้ยายไม่ไปแล้วล่ะลูกขอบใจพวกเองมากเลยนะกลับบ้านไปช่วยพ่อแม่ทำงานเถอะได้ครับยายแต่ถ้ายายมีอะไรให้พวกผมช่วยก็บอกได้เลยนะครับจ้ะเด็กๆมองยายเนียมด้วยความสงสารและเห็นใจก่อนจะเข้าไปสวมกอดยายแล้วขอตัวกลับไปช่วยพ่อแม่ทำงานยายเนียมพยายามลืมเรื่องเก่าๆไม่อยากจะคิดมากแกจะช่วยแม่ชีทำความสะอาดสำนักสงฆ์ทำงานอื่นๆที่พอจะช่วยได้แม้ขาจะอ่อนแรงแต่ก็ยังพยายามทำหลายสัปดาห์ผ่านไปยายเนียมก็มีอาการดีขึ้นจากการนั่งสมาธิที่แม่ชีได้แนะนำทำให้แกไม่คิดมากเหมือนแต่ก่อนแต่ด้วยความที่รักลูกมากและคิดถึงลูกสาวอีกคนเพราะนอกจากนายสมานแล้วแกก็ยังมีลูกสาวอีกคนซึ่งเป็นน้องสาวของสมานเธอทำงานในเมืองนานๆจะแวะมาเยี่ยมแม่กับพี่ชายเพราะที่ทำงานไม่มีวันหยุดยาวให้จะได้กลับมาก็ต้องเป็นหน้าเทศกาลแต่เธอก็ขอทำงานล่วงเวลาเพื่อจะได้มีเงินเยอะๆลูกสาวคนนี้ชื่อว่านิ่มนวลทำงานโรงงานแห่งหนึ่งเธอเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆที่ทำงานและวันนี้ขณะที่นิ่มนวลกำลังทำความสะอาดห้องพักมือของเธอก็ไปปัดโดนภาพถ่ายของครอบครัวตกลงพื้นทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอยากกลับไปเยี่ยมแม่เธอจึงขอลานายจ้างสัก2-3 วันแต่นายจ้างไม่ให้ลาเพราะมีงานเร่งด่วนทำให้เธอต้องโทรไปหาแม่แทนแต่เมื่อโทรไปพี่สะพ้ายก็อ้างว่าแม่ยังไม่ตื่นบ้างแม่ไม่ว่างบ้างทำให้เธอไม่ได้คุยกับแม่สักทีงั้นฉันฝากบอกแม่ด้วยนะจ๊ะว่าอีกไม่นานฉันจะไปเยี่ยมได้จ้ะเดี๋ยวพี่บอกแม่ให้นะหลังจากวางสายหยุดก็รีบปรึกษาสามีว่าจะทำยังไงดีหากน้องสาวมาที่บ้าน
ต้องรู้เรื่องแม่แน่ๆสมานจึงวางแผนไม่ให้น้องสาวมาในช่วงนี้เขาพยายามโทรหาน้องสาวบ่อยๆเพื่อให้น้องสาวสบายใจเมื่อนิ่มนวลขอคุยกับแม่เขาก็บ่ายเบี่ยงแต่เธอก็สบายใจขึ้นเพราะพี่ชายบอกว่าแม่สบายดีและเธอก็ตั้งใจว่าช่วงเทศกาลของวันหยุดจะกลับไปเยี่ยมแม่ด้วยตัวเองทำให้พี่ชายและพี่สะใภ้โล่งอกที่ไม่ต้องคอยโกหกอีกต่อไปเพราะอีกนานกว่าจะถึงวันหยุดเทศกาล3 เดือนผ่านไปบรรยากาศในบ้านของนายสมานและสายหยุดก็ดูเงียบเหงาผิดปกติไม่มีเสียงบ่นหรือภาระในการดูแลคนป่วยแต่ความรู้สึกผิดก็คอยกัดกินใจของสมานอยู่ตลอดเวลาแต่แล้วก็มีเสียงรถยนต์แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านตามด้วยเสียงเคาะประตูสมานรีบเดินไปเปิดพบกับใบหน้ายิ้มแย้มของนิ่มนวลน้องสาวที่ไม่ได้เจอกันนานนิ่มนวลร้องทักพร้อมกับสวมกอดพี่ชายเอาไว้แน่นพี่หมานคิดถึงจังเลยนวลไม่ได้เจอกันนานเลยนะเข้ามาในบ้านก่อนสิค่ะพี่แม่ล่ะคะหนูอยากเจอแม่จังแม่เอ่อแม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่ไปไหนเหรอจ๊ะสายหยุดที่ได้ยินเสียงคนคุยกันจึงวางตะหลิวลงรีบเดินจ้ำเอาออกมาจากครัวพบน้องสามีกำลังนั่งคุยกับสามีอย่างออกรถออกชาตินางหยุดชะงักคิดในใจว่าจะบอกนิ่มนวลยังไงเรื่องแม่ของเธอแต่แล้วก็คิดได้ว่าจะบอกกับเธอยังไงจึงได้เดินออกไปทักทายเพื่อไม่ให้มีพิรุธอ้าวสวัสดีจ้าน้องนิ่มนวลไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหมจ๊ะสวัสดีค่ะพี่สายหยุดหนูสบายดีค่ะแล้วพี่ล่ะคะสบายดีไหมสบายดีจ้ะพี่กำลังทำกับข้าวพอดีเลยเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะค่ะพี่เอ๊ะว่าแต่แม่ไปไหนล่ะคะหนูยังไม่เห็นแม่เลยนิ่มนวลถามออกไปสายตาก็มองหามารดาไปทั่วบริเวณสมานกับสายหยุดสบตากันชั่วครู่ก่อนที่สมานจะตอบเสียงสั่นว่าเออแม่หายออกจากบ้านไปนานแล้วพี่ออกตามหาก็ไม่เจอหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ2 เดือนที่แล้วคุณแม่ความจำเสื่อมน่ะน้องนิ่มบางทีอาจจะหลงทางไปไกลแล้วก็ได้นิ่มนวลน้ำตาคลอเธอหันไปมองรอบๆบ้านสังเกตเห็นว่าของใช้ของแม่หายไปหลายชิ้นจึงเกิดความสงสัยเธอจึงถามพี่ชายและพี่สะใภ้ซึ่งทั้งสองก็อ้างว่าได้เอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของเพราะมันทำให้พวกเขาคิดถึงแม่ทุกครั้งที่เห็นมันนิ่มนวลพยักหน้าแต่ดวงตาฉายแววสงสัยเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ก็ไม่กล้าถามไปมากกว่านี้ในคืนนั้นหลังจากนิ่มนวลเข้านอนเธอก็แอบได้ยินเสียงพูดคุยกันเบาๆของพี่ชายและพี่สะใภ้ทำให้เธอเริ่มมั่นใจว่าต้องมีอะไรแน่ๆเธอจึงแอบฟังต่อไปเราจะทำยังไงกันดีถ้านิ่มนวลรู้ความจริงเขาต้องโกรธเราแน่ๆเราก็อย่าให้รู้สิพี่รับปากแล้วนะว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ให้นิ่มนวลรู้นิ่มนวลนอนนิ่งหัวใจเต้นรัวเธอรู้แล้วว่ามีบางอย่างที่นี่ซึ่งพี่ชายปิดบังเธอเอาไว้และเธอตั้งใจว่าจะต้องหาความจริงนี้ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้นนิ่มนวลแกล้งทำเป็นว่าจะกลับกรุงเทพแต่จริงๆแล้วเธอแอบอยู่ในละแวกนั้นเพื่อสืบหาข้อมูลเธอเริ่มสอบถามเพื่อนบ้านและคนในชุมชนหวังว่าจะได้เบาะแสเกี่ยวกับการหายไปของแม่ขณะที่เดินผ่านวัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งชาวบ้านเรียกว่าสำนักสงฆ์นิ่มนวลก็สังเกตเห็นหญิงชาราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่งภายในสำนักสงฆ์นั้นนางดูคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างประหลาดเธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆและเธอก็แทบช็อกเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยแม่
นิ่มนวลร้องเสียงหลงวิ่งเข้าไปหาร่างที่ผอมโซและอ่อนแรงนั้นแม่เนียมมองหน้าลูกสาวอย่างงนงงด้วยความชราภาพความจำก็เริ่มเลอะเลือนเมื่อเห็นหญิงสาวเข้ามาสวมกอดนางก็จำไม่ได้ว่าคือลูกสาวหนูเป็นใครจ๊ะน้ำตาของนิ่มนวลไหลเป็นสายเธอกอดแม่แน่นและลำละลักว่าเธอคือนิ่มนวลลูกสาวของแม่ยายเนียมยังคงมือมองอย่างไม่เข้าใจแต่ก็ยอมให้เธอกอดแต่โดยดีขณะนั้นแม่ชีที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ไม่ไกลก็หันมาเห็นพอดีจึงได้เดินเข้ามาทักทายนิ่มนวลยกมือไหว้อย่างนอบน้อมแม่ชีจึงได้ถามไถ่หญิงสาวและทราบว่าเธอคือลูกสาวของยายเนียมจึงได้พาทั้งสองเข้าไปยังที่พักและพูดคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับแม่ของเธอจึงได้รู้ที่มาที่ไปและเธอก็แน่ใจว่าพี่ชายคงนำแม่มาปล่อยแน่ๆเธอเสียใจมากและโกรธพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่ทำกับแม่ได้ลงคอเธอจึงตัดสินใจจะพาแม่ไปอยู่ด้วยโดยไม่บอกให้พี่ชายรู้แม่ชีคะหนูขอพาแม่ไปอยู่ด้วยนะคะได้สิจ๊ะแม่เขาคงดีใจนะที่มีลูกสาวที่รักแม่ขนาดนี้นิ่มนวลหันไปมองบารดาที่นั่งอยู่ไม่ไกลหญิงชราดูเหม่อลอยเพราะความจำเริ่มเสื่อมแล้วจากผลกระทบทางจิตใจนิ่มนวลสงสารแม่จับใจและตั้งใจแน่วแน่ว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่ายายเนียมจะไปอยู่กับลูกสาวแล้วต่างก็พากันมาส่งและบอกลายายเนียมด้วยความอาลัยยายจ๋าขอให้ยายมีความสุขมากๆนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกฉันด้วยล่ะได้สิยายจะกลับมาเยี่ยมนะยายไปก่อนนะทุกคนนิ่มนวลจึงกราบลาหลวงพ่อและแม่ชีซึ่งท่านก็ได้ให้พรมาด้วยชาวบ้านก็โบกมือลายายเนียมขณะที่แกนั่งรถออกไปจากสำนักสงฆ์ยายเนียมนั่งนิ่งมือลอยตลอดทางจนนิ่มนวลต้องชวนคุยเพื่อให้แม่นั้นผ่อนคลายเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอในตัวเมืองหัวใจของเธอยังคงเต้นรัวด้วยความโกรธและเสียใจแต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลแม่เธออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทำกับข้าวซึ่งเป็นข้าวต้มร้อนๆมาให้แม่ได้กินนิ่มนวลป้อนข้าวให้แม่อย่างทนุถนอมแม่ของเธอก็เอ่ยถามชื่อเธอขึ้นอีกครั้งหนูชื่ออะไรนะนิ่มนวลค่ะแม่ลูกสาวของแม่ไงคะนิ่มนวลเหรอนางพึมพำเบาๆสีหน้ายังคงนิ่งเพราะจำไม่ได้เลยว่าเด็กสาวตรงหน้าคือลูกสาวของนางหญิงชรากินข้าวอย่างเชื่องช้าดวงตายังคงมองไปรอบๆอย่างสับสนหลังจากกินข้าวเสร็จนิ่มนวลก็โทรหาหมอที่รู้จักให้มาตรวจอาการผลจากการตรวจพบว่าแม่ของเธอมีอาการสมองเสื่อมและร่างกายอ่อนแอจากการที่แกไม่ค่อยได้กินข้าวเพราะมัวแต่คิดถึงลูกนั่นเองคืนนั้นหลังจากที่แม่หลับไปนิ่มนวลก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นเธอตัดสินใจโทรหาพี่ชายและบอกให้พี่ชายมาหาเธอที่ห้องพักในเมืองสมานรู้สึกถึงความผิดปกติในน้ำเสียงของน้องสาวพอถามว่ามีอะไรนิ่มนวลก็ไม่ยอมบอกแค่ว่าให้พี่เธอไปให้ได้เช้าวันรุ่งขึ้นสมานก็ขับรถไปกรุงเทพตามที่อยู่ที่นิ่มนวลให้ไว้ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ของนิ่มนวลเขาแปลกใจที่เห็นน้องสาวยืนรออยู่หน้าประตูด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดจากนั้นเธอก็นำพี่ชายขึ้นไปยังห้องพักเมื่อถึงห้องพักนิ่มนวลก็เปิดประตูให้พี่ชายเข้าไปในห้องสมานแทบช็อกเมื่อเห็นแม่ของเขานอนอยู่บนเตียงแม่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมพี่ถึงทิ้งแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กเหนื่อยยากแค่ไหนแม่ก็ไม่เคยบ่นแล้วทำไมพี่ถึงใจร้ายทิ้งแม่ได้ลงคอนายสมานสะอึกสะอื้นเล่าความจริงทั้งหมด
ตั้งแต่แรงกดดันจากภรรยาความเหนื่อยล้าจากการดูแลแม่และการตัดสินใจผิดพลาดในคืนนั้นนิ่มนวลฟังด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดต่อว่าพี่ชายอย่างรุนแรงสมานได้แต่ก้มหน้างดไม่โต้ตอบใดๆเพราะรู้ว่าตัวเองผิดไปแล้วพี่รู้พี่ผิดไปแล้วพี่จะทำยังไงเพื่อไถ่บาปครั้งนี้ได้ลูกลูกอยู่ที่นี่เหรอเสียงแผ่วเบาของแม่ดังขึ้นเบาๆทั้งสองพี่น้องรีบเข้าไปหาแม่สมานคุกเข่าลงข้างเตียงจับมือแม่ไว้แน่นนางเนียมมองหน้าลูกชายอย่างงนงงแต่ก็ยิ้มบางๆเนื่องจากความจำเริ่มกลับมาบ้างแล้วแม่ครับผมขอโทษนะครับไม่เป็นไรลูกแม่ให้อภัยคำพูดของแม่ทำให้ทั้งนายสมานและนิ่มนวลร้องไห้โฮออกมาพวกเขากอดแม่ไว้แน่นนิ่มนวลตัดสินใจว่าจะพาแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเธอลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่อย่างเต็มเวลาส่วนสมานก็สัญญาว่าจะส่งเงินมาช่วยและจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆในคืนนั้นขณะที่นิ่มนวลนั่งเฝ้าแม่ที่นอนหลับเธอนึกถึงคำสอนที่แม่เคยบอกเสมอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความรักในครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่ด้วยความรักและการให้อภัยครอบครัวของพวกเขาจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้และจะกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม3 เดือนผ่านไปนิ่มนวลก็ย้ายมาอยู่กับแม่เนียมในบ้านเช่าหลังเล็กๆที่ชานเมืองในกรุงเทพชีวิตของพวกเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางแม้จะมีความยากลำบากบ้างแต่ความรักความอดทนก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆเช้าวันหนึ่งขณะที่นิ่มนวลกำลังป้อนข้าวต้มให้แม่เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นซึ่งก็คือพี่ชายของเขานั่นเองในมือของเขามีถุงผลไม้หลายอย่างที่ตั้งใจจะนำมาให้แม่ได้กินเมื่อเห็นแม่นายสมานก็ก้มกราบเท้าด้วยความสำนึกผิดมารดาลูบหัวลูกชายอย่างอ่อนโยนด้วยความรักแววตาสดใสขึ้นนายสมานน้ำตาคลอเขารู้สึกซาบซึ้งที่แม่ยังจำเขาได้นิ่มนวลมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจแม้จะยังมีความขมขื่นอยู่บ้างแต่เธอก็เริ่มเข้าใจพลังแห่งการให้อภัยหลังจากพูดคุยกับแม่สักพักสมานก็หันมาหาน้องสาวและขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวทั้งสองเดินออกมาที่ระเบียงหน้าบ้านพี่เลิกกับสายหยุดแล้วนะเกิดอะไรขึ้นนายสมานถอนหายใจแล้วก็เล่าว่าหลังจากที่เขาพาแม่ไปปล่อยชีวิตก็วุ่นวายหมดสายหยุดก็เริ่มนอกใจพวกเขาทะเลาะกันบ่อยจนสุดท้ายก็ตัดสินใจเลิกกันเขาเพิ่งเข้าใจว่าการกระทำของเขามีผลกระทบมากแค่ไหนและเขาก็อยากจะชดใช้ให้แม่นิ่มนวลจับมือพี่ชายไว้แน่นแล้วก็บอกว่ามันไม่สายเกินไปเรายังมีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องพี่อยากย้ายมาอยู่ใกล้ๆแม่จะได้ช่วยเธอดูแลแม่ด้วยได้สิคะแม่คงดีใจมากวันต่อมาทั้ง3 คนก็นั่งรับประทานอาหารเย็นร่วมกันบรรยากาศอบอุ่นครอบครัวที่กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งแม่เนียมมองลูกทั้งสองด้วยความรักและความภาคภูมิใจสมานและนิ่มนวลกอดแม่ไว้แน่นน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวนิ่มนวลนึกถึงบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ความรักของครอบครัวนั้นมีพลังมหาศาลสามารถเยียวยาแม้กระทั่งบาดแผลที่ลึกที่สุดและการให้อภัยคือกุญแจสำคัญที่จะนำพาครอบครัวกลับมารวมตัวกันได้1 ปีผ่านไปชีวิตของครอบครัวก็เข้าที่สมานย้ายมาอยู่ในละแวกเดียวกันกับนิ่มและแม่เนียมเขาเปิดร้านซ่อมรถเล็กๆใกล้บ้านส่วนนิ่มก็รับงานออนไลน์มาทำที่บ้านเพื่อจะได้ดูแลแม่ไปด้วยวันหนึ่งยายเนียมก็ชวนลูกสาวกลับไปเยี่ยมแม่ชีและหลวงพ่อที่สำนักสงฆ์และถือโอกาสเยี่ยมชาวบ้านด้วยสมานและนิ่มนวลจึงพาแม่ไปตามคำขอและถือโอกาสนำของฝากเล็กๆน้อยๆไปฝากทุกคนด้วย
เมื่อไปถึงทุกคนก็ดีใจมากที่ได้เจอยายเนียมอีกครั้งคุณยายดูสดใสขึ้นมากเลยนะคะนั่นสินะคุณยายดูแข็งแรงขึ้นดีใจด้วยนะคะคุณยายที่ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งน่ะผมต้องกราบขอโทษแม่ชีและชาวบ้านทุกคนด้วยนะครับผมผิดเองที่หลงเมียจนลืมแม่ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มคนเราล้วนเคยทำผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นสำคัญที่ว่ารู้ตัวแล้วต้องแก้ไขให้ถูกต้องแม่ชีกล่าวทิ้งท้ายชาวบ้านทุกคนก็ได้รับของฝากคนละเล็กคนละน้อยจากคุณยายเนียมที่พวกเขาเคยดูแลบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขก่อนจะกลับ3 คนแม่ลูกก็ได้เข้าไปกราบหลวงพ่อและแม่ชีอีกครั้งแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพในคืนนั้นทั้ง3 คนนั่งดูอัลบั้มรูปเก่าๆด้วยกันแม่เนียมเล่าเรื่องราวในอดีตบางส่วนที่ลูกๆลืมไปแล้วให้ลูกได้ฟังเสียงหัวเราะและรอยยิ้มดังไปทั่วบ้านก่อนนอนแม่เนียมก็เรียกลูกทั้งสองมานั่งข้างเตียงและบอกกับลูกว่าลูกทั้งสองขอบใจที่ลูกทั้งสองดูแลแม่รู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ความรักของลูกทำให้แม่มีกำลังใจขึ้นเยอะค่ะแม่เราสัญญาว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดและก็ตลอดไปค่ะผมก็เช่นกันครับแม่ขอบใจมากลูก5 ปีผ่านไปบ้านหลังเล็กของครอบครัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นแม่เนียมแม้จะอายุมากขึ้นแต่ดวงตาก็ยังเปล่งประกายด้วยความสุขนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกที่ระเบียงหน้าบ้านมองดูลูกหลานวิ่งเล่นในสวนเล็กๆสมานแต่งงานใหม่กับหญิงสาวใจดีที่เป็นอาสาสมัครในโครงการดูแลผู้สูงอายุพวกเขามีลูกชายตัวน้อยวัย3 ขวบที่กำลังซุกซนวิ่งเล่นไปทั่วส่วนนิ่มนวลก็แต่งงานกับเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจและสนับสนุนการดูแลแม่ของเธอเด็กหญิงตัวน้อยวิ่งเข้ามาสวมกอดคุณยายไว้แน่นคุณยายหนูอยากฟังนิทานค่ะได้สิจ๊ะหลานรักวันนี้ยายจะเล่านิทานเรื่องครอบครัวที่รักให้หลานฟังนะจ๊ะสมานและนิ่มนวลมองภาพตรงหน้าด้วยความอิ่มเอมใจทั้งคู่เดินเข้าไปหาแม่นั่งลงข้างๆเก้าอี้โยกฟังแม่เล่านิทานไปกับหลานๆแม่เนียมเริ่มเล่าว่าการละครั้งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งที่ต้องพบกับความยากลำบากพวกเขาแยกจากกันแต่ด้วยความรักและการให้อภัยพวกเขาก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งขณะที่แม่เล่าสมานและนิ่มนวลก็มองหน้ากันรู้ว่านี่คือเรื่องราวของพวกเขานั่นเองน้ำตาแห่งความสุขและความซาบซึ้งก็ไหลอาบแก้มเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เธอเคยร้องให้ลูกๆฟังดังแว่วมาตามสายลมเป็นเหมือนบทเพลงแห่งชีวิตที่บรรเลงถึงความรักการให้อภัยและพลังของครอบครัวแม่เนียมหลับตาลงรอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าเธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครอบครัวของเธอก็ยังคงเข้มแข็งและรักกันตลอดไปนี่คือบทสรุปที่สวยงามของชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัยจบบริบูรณ์